วัสดีค่ะคลิปนี้พามาเลือกปลาทะเลสดๆนะคะถือว่าราคาไม่แพงนะคะกระพงก็ประมาณโลละ296 บาทค่ะอย่างแซลมอนนี้นะคะก็โลละ665 บาทค่ะเอาเธอผู้บ่าวขายป้าขึ้นมารอเท